วัสดีครับวันนี้ผมไม่ได้อัดวิดีโอหลายวันแล้วเอามาโชว์ให้ดูก็นั่งปวดหัวอยู่ประมาณสัก2-3 วันเพราะว่าอันนี้คือปัญหาหลายคนถามว่าทำไมผมต้องทำวิธีการแพ็คโดยใช้อะคริลิกจริงๆแล้วมันมีวิธีเยอะแยะใช่ไหมฮะคือแบตเตอรี่เนี่ยเวลาซื้อมาจากจีนเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเขาก็จะมีเขาเรียกตัวเทปเหมือนกับเป็นเทปแหละเนี่ยก็จะมีเห็นไหมเนี่ยจริงเขาก็พันมาไม่ทั่วมันก็จะมีรอยรั่วซึ่งตัวนี้มันเป็นโค้ไฟบวกเนาะก็มองเห็นไหมเนี่ยก็จะวัดให้ดูนี่เรามาดูน่าจะเห็นหน้าจอปกติแล้วแบตเนี่ยมันก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นสีแดงตรงนี้จะเป็นขั้วลบทองแดงนะครับทองแดงขั้วลบเราก็จะดูว่าอันนี้ขั้วลบนี่ขั้วบวกใช่ไหมไม่เห็นชัดขั้วลบขั้วบวกเนี่ยก็จะเป็น 3.85 คือปกติถ้าใน common sense ทั่วไปเขาก็จะเอาตัวแท่นเนี่ยมาเป็นขั้วลบแต่นี้ไม่ใช่นี่เอาจิ้มขั้วบวกที่กล่าวใช่ไหมมันเห็นไหม3.8 โวลต์เฉยเลยซึ่งตัวนี้อันตรายมากถ้าเกิดเราแพ็คไม่ดีเพราะว่าอะไรเนี่ยด้านล่างด้านหลังเนี่ยเราจิ้มเข้าไปจะเป็น 3.8 โวลต์ก็เลยมีไอเดียนี่คือสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาก็จะทำมาเป็นอย่างเงี้ยก็ตัดพลาสติกมาเป็นอ่างก็คือตรงนี้ก็น้ำไม่เข้า กันน้ำได้ด้วยเป็นอ่างผมเรียกอ่างน้ำบัตทับภาษาอังกฤษเรียกบัตทับเสร็จแล้วเราก็จะมีแผ่นพลาสติกบางๆกั้นใช่ไหมมันก็จะกั้นอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะว่า isolation ซึ่งค่อนข้างดีถึงแม้ตูดมันจะรั่วยังไงอันนี้ก็จะกั้นแล้วก็เชื่อมต่อจุดไปเนาะไม่เร็วเดี๋ยวเราใส่ให้ดูก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนนี้เราก็จะบีบเข้าไปคือทำมาเป๊ะเพอร์เฟกต์มากนะฮะก็ให้เห็นชัดๆซูมกล้องไปอันนี้ผมตะแคงคือใครบอกมันแน่นมันก็แน่นแหละแต่ว่าถ้าวิธีการเทออกแล้วก็คว่ำออกก็จะง่ายๆหรือว่าจะเอาขึ้นแล้วก็ทำนี้ก็ไม่กี่ตังค์ไม่กี่ร้อยบาทค่าของแล้วทำออกมามันก็ไม่ได้เชิงว่าไม่ได้ฟิตทีเดียวตรงนี้มันก็จะมีหลวมๆในด้านนี้มันก็จะขยับขึ้นลงได้มันก็จะมีให้ตัวคือมันก็จะมีช่องอากาศให้ขยายตัวแต่เคยดูเว็บฝรั่งคือเพื่อนสมาชิกหลายคนตัวเนี้ยที่ผมแบบตัวเนี้ยมันเป็นลิเธียมไอออนซึ่ง 3.7 โวลต์ nominal คือหลายคนเนี่ยก็สงสัยว่ามันทำไมเราแพ็คแบบนี้ไม่กลัวบวมหรือไงจริงๆแล้วมันก็กลัวบวมแหละทุกคนก็กลัวบวมหมดแหละถ้าเราใช้งานปกติอนาคตมันก็บวมอยู่แล้วคือมันเป็นธรรมชาติของแบบพวกนี้ถ้าเราใช้ให้ถูกวิธีมันก็ไม่บวมแล้วก็มีสมาร์ทชาร์จเจอร์มีสมาร์ท EMS เพราะว่าคือมันจะมีตัวนี้ก็คือ pressure valve ผมก็ไม่เคยเห็นมันทำงานแล้วทีนะแต่ก็ใส่ไว้อันนี้ตามทฤษฎีที่ฝรั่งเขาเล่าให้ฟังใน YouTube ก็บางคนก็ใช้ลิเธียมฟอสเฟตซึ่งฟอสเฟตมันก็น้ำแตกใช่ไหมเวลามันไม่ระเบิดจริงแต่ว่ามันก็จะมีรีลิสวาลตรงนี้คือการที่มันจะรีลิสวาลได้เขาก็บอกว่าให้แพ็คแน่นๆมันก็จะพุ่งตรงนี้ถ้าไม่ตรงนี้มันไม่ทำงานมันก็จะออกข้างแทนนะก็จะดันซึ่งผมก็มีกล้องโกโปรซึ่งมันใช้ลิเธียมโพลิเมอร์เป็นถุงโกโปรถ้าเราชาร์จไปเรื่อยๆด้วยความกลัวว่ามันจะไม่ทันใช้แบตชาร์จไปมันก็บวมกล้องพังเหมือนกันนะมันไม่มีอะไรที่ป้องกันได้ถึงกันว่าให้แบตมันบวมเพราะนั้นเราซื้อมาอันนี้ผมค่อนข้างโชคดีนะซื้อจากจีนมันขายแล้วมันก็โกงไปเราซื้อไป20 แอมป์เราสั่งไป22 แอมป์มันได้มา20 แอมป์ผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่มี22ก็ได้มันอาจจะเป็น20 แอมป์อย่างเดียวแล้วมันก็คิดเกินไป4 หยวนเท่านั้นเองเสร็จแล้ววิธีวันนี้ก็เราจะประกอบให้ดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการประกอบจริงแล้วไม่มีอะไรคือผมทำเคสตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมว่างคืนนี้อาจจะไม่ได้ทำก็จะเชื่อมตรงนี้ก็แพ็คละ36แล้วก็เดินสายลงมาข้างล่างซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแพ็คต่อเนื่องเป็น
72 โวลต์ทีเดียวแต่จริงๆแล้วมันคือ20S เราก็มี BMS ใส่ดังนั้นตัวนี้มันก็จะอยู่ในส่วนของเป็นชั้นวางนะฮะก็จะเป็นชั้นวางซึ่งผมก็ออกแบบไว้เงี้ยค่อนข้างได้ง่ายๆแล้วก็ต้องเป็นขั้นบันไดตรงนี้ก็ยึดมาใช่ไหมแล้วก็ทำอย่างนี้ซะอันนี้ก็จะเป็นด้านที่เอาเข้าเดี๋ยวผมจะลองขันให้ดูว่าทำยังไงในด้านนี้นะครับจะได้เห็นกันยกกล้องไว้ตรงนี้ชัดหน่อยก็นานๆจะทำวิดีโอใส่ YouTube ก็หน่อยคือหลังๆก็ไม่ค่อยอยากทำมากมีคนเก่งเยอะผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเพียงแต่ว่าชอบทำตอนเด็กๆไม่มีโอกาสโตเรามีโอกาสนี้ผมก็บางคนบอกว่าแล้วมันจะทนทานเหรออะคริลิกอย่างเดียวก็คิดว่านะเพราะผมก็ทำมาหลายคันแล้วใช้จักรยานผมก็ใช้อะคริลิกเพราะมันสวยดีผมชอบโชว์แบตเตอรี่อย่างน้อยก็ได้เห็นแล้วตรงนี้คิดดูดิ10 มิลนะ1 เซนหนาบึกเลยนะหนาบึกเลยนะแล้วก็ขันน็อต4 ตัวตรงนี้ซะใช่ไหมเข้าไปได้น็อต4 ตัวมันก็เป็นคล้ายๆลักษณะเทคนิคการทำก็คือใช้เป็นเฟรมโดยใช้ตัวอลูมิเนียมเป็นเฟรมแล้วคิดดูดิผมใช้อลูมิเนียมอย่างเป็นเขาเรียกว่าอะไรอลูมิเนียมตัน1 นิ้วนะ1 นิ้วนะครับอลูมิเนียมเนี่ยแท่งตันนะไม่ใช่อลูมิเนียมคือผมเป็นคนบ้าอย่างหนึ่งผมชอบทำให้มันแบบดูแล้วมันง่ายตาเกี่ยวตัวเดียวแล้วมันได้ความแน่นหนาน็อตมีคืออลูมิเนียมตันเนี่ยมันจะมีคือเราทำเกลียวเนี่ยเกลียวมันจะมีความเหนียวแน่นของเนื้ออลูมิเนียมในการที่มันจะกระชากออกมาผมเชื่อแน่เลยว่ามันทนมากเนี่ยแล้ววิธีการเข้าไปยึดในรถมันก็จะเป็นลักษณะโดยที่มีรูตรงนี้แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีรูตรงนี้ขึ้นร้อยขึ้นมาจากข้างล่างก็3 ตัวเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีตัวยึดกระเฟรมอีกทีหนึ่งมียึดเยอะตรงนี้ก็จะมีกรูหนึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูวิธีการที่ผมจะยกเข้าไปในรถก็จะได้เห็นกันว่ามันอันนี้คือรถนะฮะนี่คือรถก็เอามาตั้งรอไว้ก่อนเพราะมันหนักก็จะให้เห็นว่าเนี่ยมันจะยกเข้าไปได้ไงพอดีถ่ายทำคนเดียวครับมันก็จะมีอยู่นี้แหละฉะนั้นก็จะได้ยินเสียงผมแต่ยังไม่ได้เห็นกล้องผมเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะยกเข้าไปในรถใส่เข้าไปสไลด์เข้าไปนะวิธีการใส่เราก็จะใส่แบบเปิดข้างคือน้ำหนักตอนนี้ก็จะประมาณ10 กิโลอลูมิเนียมกับอะคริลิกไม่หนักนะเบามากแบตเตอรี่ก้อนละ 0.5 เนี่ยน้ำหนักรวมทั้งหมดก็10 กิโลพอดีเห็นไหมผมออกแบบมาตั้งหลายวันละมันก็จะพอดีเป๊ะเลยเป๊ะมากเป๊ะจริงๆตรงนี้ก็ตรงรูตรงนี้ก็ตรงรูตรงนี้ก็ตรงหมดอย่างพอดีเป๊ะไม่พลาดมี precision มากก็จะเห็นนะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องคือก็เป็นรถไฟฟ้าที่โชว์แบตใช่ไหมนะก็ลักษณะนี้พอด้านนี้เราก็มีพลาสติกอีกอันซึ่งผมยังไม่ได้แกะตัวนี้ออกเพราะเพิ่งเจาะรูที่เราก็เลยไม่อยากให้มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับนั้นการใส่น็อตตัวสตรัคเจอร์มันจะบีบของมันเองโดยอัตโนมัติคือสมาชิกหลายคนก็พวกที่เชี่ยวชาญแบตเตอรี่คือหลังผมโดนคือมีคนมาว่าผมก็เลยรู้สึกค่อนข้างใจน้อยนิดเพราะว่าอะไรเขาบอกเก่งนักหรือไงเราไม่ได้เก่งอะไรเราก็ทำจริงๆแล้วผมไม่ได้จบสายวิศวะคอมพิวเตอร์นี่มันเป็นไฟฟ้าซึ่งหลายคนก็ครูพักรักจำทำทุกวันคือแต่ผมเนี่ยผมจะคุยได้อย่างหนึ่งคือผมทำแล้วระเบิดจริง คืออันนี้มาดูโครงสร้างก่อนคือหลักการออกแบบของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีการตัวเนี้ยเราจะมีแท่
ท่งอลูมิเนียมเนี่ยมันจะยึดเป็นโครงเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะถูกบีบโดยอัตโนมัติเหมือนกับตัวอะไรอ่างแบตเตอรี่มันก็จะอยู่ซ้อนกันโดยอาศัยความหนาซึ่งพลาสติกข้างในเนี่ยหนามากเนี่ยแบตเตอรี่จะใช้แบตเตอรี่คือ5มิลซึ่งหนาบึกเลยแล้วเราก็จะเดินโดยอันนี้ก็จะมาดูในส่วนของด้านหลังนะฮะดูด้านนี้ดีกว่าด้านโน้นผมยังไม่ได้ฉีกก็อันนี้ให้ดูก่อนว่าตอนที่ผมจะลากออกไปเพราะว่าการที่ผมทำอย่างนี้มันสะดวกในการแพ็คแบตผมก็สามารถที่จะเดินสายเสร็จปุ๊บผมก็จะเอา BMS มาไว้บอร์ดก็จะมาแปะอยู่ตรงนี้นี่คือบอร์ด BMS ผมใช้ Smart BMS นะที่ซื้อกันมาที่ยอดฮิตนะฮะที่ว่าใช้กันแล้วก็มีแอปไปดูแล้วก็ตั้งโวลเตจซึ่งมันค่อนข้างสะดวก BMS รุ่นนี้มันก็จะสามารถที่เราตั้งได้ว่าเราจะใช้เป็นแบตลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟตซึ่งมันจะมีค่าโวลเตจในแต่ละเซลล์เนี่ยต่างกันอันนี้มัน 3.7 เพราะนั้นเวลาชาร์จเนี่ยมันไม่ควรเกิน4เราตั้งไว้4แม็กซิมัมมันจะได้ไม่โอเวอร์ชาร์จแล้วก็ให้มันตัดควรไม่ควรจะต่ำกว่าประมาณไม่ควรต่ำกว่า 2.5 นั้นตามตำราผมว่าแค่3ผมก็แย่ละให้มันตัดคือตั้งได้หมดคือมันค่อนข้างสมาร์ทก็จะมีจออันนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคือถังเนี่ยผมไม่ใช้ถังตัวนี้ผมใช้อีกถังหนึ่งซึ่งเป็นถังสวยๆเพราะนั้นนี่มันจะเกะกะหรือเปล่าถือว่าเราต้องคงความเป็นเอกลักษณ์ของบังกี้ไว้เพราะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นสีหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่สีนี้นะครับก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนไหมก็หมดแล้วครับหลังจากที่ทำมาหลายวันมากกว่าจะได้มาเป็น แบตเตอรี่ชุดนี้เมื่อก่อนไม่เคยสนใจเรื่องทำแบตแบบนี้เลยอันนี้พอดีขึ้นคันนี้ทำให้เพื่อนเราก็ต้องทำพิถีพิถันเรื่องแบตการลงทุนทำเรื่องแบตมันก็ไม่ใช่ถูกๆตัวนี้ก็แพงแบตเตอรี่แพงมากครับซื้อมาจากจีนขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง